10 คำถามวัดความรู้ช็อกความลับโบท็อกซ์ฟิลเลอร์อันตรายที่หมอไม่เคยบอกรู้ก่อนหน้าพังไม่รู้ตัวจากหมอบ้านเกมควิซเริ่มกันเลยครับ เรื่องที่สาวๆอยากรู้ ข้อที่ 1 ข้อใดคือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโบท็อกซ์ที่พบบ่อยที่สุด A เป็นสารที่ทำให้ผิวตึง B ออกฤทธิ์ทันทีหลังฉีด C ทำให้ริ้วรอยหายถาวร หรือข้อดีเป็นอันตรายต่อสมองคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 4 ทำให้ริ้วรอยหายถาวร โบท็อกซ์หรือโบตูลินัมท็อกซินเป็นยาที่มีกลไกการออกฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อชั่วคราว ไม่ใช่เติมเต็มฤทธิ์จะอยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือนเท่านั้น และต้องฉีดซ้ำข้อ 2 แล้วนะคะ หากฟิลเลอร์ชนิดไฮยาลูโรนิกแอซิดหรือ HA ถูกฉีดเข้าไปในเส้นเลือดโดยอุบัติเหตุ ข้อใดคือผลข้างเคียงที่อันตรายที่สุด ข้อ A อาการปวดและบวมเล็กน้อย ข้อ B เนื้อตายจากการอุดตันของเส้นเลือด ข้อ 4 เป็นรอยช้ำสีม่วง หรือข้อ D อาการแพ้รุนแรงเก่งมากค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อ B เนื้อตายจากการอุดตันของเส้นเลือด น่ากลัวจริงๆนะคะ หากฟิลเลอร์ถูกฉีดเข้าเส้นเลือด จะเกิดการอุดตันของเส้นเลือด ทำให้เนื้อเยื่อขาดเลือดไปเลี้ยง เป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องแก้ไขทันที ด้วยการฉีดยาสลายฟิลเลอร์ ตาผมแล้วครับ ข้อที่ 3 ข้อนี้คุณสาวๆที่ไปฉีดโบท็อกซ์ควรรู้อย่างยิ่ง ถามว่าโดยเฉลี่ยแล้วการฉีดโบท็อกซ์แต่ละครั้งจะเริ่มเห็นผลเต็มที่และอยู่ได้นานที่สุดประมาณนานเท่าไหร่อะ 1 สัปดาห์ B 1 เดือน C 4-6 เดือน หรือว่ายาวๆ D 1 ปีคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C 4-6 เดือนครับทุกคน ระยะเวลามาตรฐานพบว่าฤทธิ์ของบอทูลินัมท็อกซินมักจะคงอยู่ประมาณ 4-6 เดือน ขึ้นอยู่กับยี่ห้อ ปริมาณ และกิจกรรมของกล้ามเนื้อที่ฉีด ไม่ได้อยู่ตลอดนะครับ ข้อต่อไปนี้น่าสนใจจริงๆนะคะ ข้อที่ 4 ความเข้าใจที่ว่าฟิลเลอร์ HA จะสลายหมด 100% ไม่เหลือค้างในร่างกายถูกต้องหรือไม่ A ถูกต้องเสมอ B ถูกต้องถ้าฉีดในปริมาณน้อย C ถูกต้องถ้าออกกำลังกาย หรือจะเป็น D ไม่ถูกต้องอาจมีบางส่วนเหลืออยู่บ้างคำตอบคือ D ไม่ถูกต้องอาจมีบางส่วนเหลืออยู่บ้างใครคิดถูกบ้างนะ เรื่องจริงก็คือแม้ฟิลเลอร์ HA จะสลายตัวได้แต่มีรายงานทางการแพทย์ที่พบว่าอาจมีเศษฟิลเลอร์หลงเหลืออยู่ในเนื้อเยื่อได้แม้จะไม่มีอันตรายในระยะยาวก็ตามต่อไปกันเลยนะครับทุกคน ข้อที่ 5 ข้อนี้ค่อนข้างน่ากังวลมากเลยครับ อาการตาตกโทซิสหลังการฉีดโบท็อกซ์มีสาเหตุหลักมาจากอะไร A การแพ้ B ฉีดในปริมาณน้อยเกินไป C การฉีดไปถูกกล้ามเนื้อที่ควบคุมการเปิดปิดเปลือกตา หรือข้อดีการใช้เข็มที่ไม่คมในการฉีด ข้อที่ถูกต้องคือข้อ 4 การฉีดไปถูกกล้ามเนื้อที่ควบคุมการเปิดปิดเปลือกตาทำให้ตาตก อาการตาตกเป็นสิ่งที่น่าตกใจอย่างยิ่งหลังการฉีดโบท็อกซ์สาเหตุอาจเกิดจากการฉีดที่ไม่เหมาะสมหรือมีการแพร่กระจายของยาไปยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องบริเวณเปลือกตาทำให้เกิดอาการหนังตาตกแต่ก็เป็นเพียงชั่วคราวข้อนี้สาวๆที่อยากสวยต้องดูให้ดี ข้อที่ 6 ฟิลเลอร์ที่ไม่ใช่ชนิด HA เช่นซิลิโคนหรือสารถาวรอื่นๆมีความเสี่ยงที่ร้ายแรงกว่าอย่างไร A ราคาถูกกว่า B ไม่ทำให้บวม C เห็นผลช้า หรือจะเป็นข้อดีไม่สามารถสลายหรือแก้ไขได้ด้วยยาและอาจเกิดปฏิกิริยาต่อต้านจากร่างกายเดาถูกใช่ไหมครับ ข้อดีไม่สามารถสลายหรือแก้ไขได้ด้วยยาและอาจเกิดปฏิกิริยาต่อต้านจากร่างกายฟิลเลอร์ถาวรมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดก้อนแกรนูโลมาและไม่สามารถสลายได้ด้วยไฮยูโรนิเดสหากเกิดภาวะแทรกซ้อนจะแก้ไขได้ยากมากน่ากลัวเนอะอย่าเห็นกับของถูกนะสาวๆ มากันข้อที่ 7 แล้วค่ะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ค
ควรทำอย่างไรทันที หากพบว่าผิวบริเวณที่ฉีดฟิลเลอร์เริ่มมีสีคล้ำขึ้น คล้ายรอยช้ำที่ไม่หาย หรือมีอาการปวดรุนแรง A. ประคบร้อนบริเวณที่ฉีด B. ทาครีมลดรอยช้ำ C. ติดต่อแพทย์ทันที เพราะอาจเป็นสัญญาณของการอุดตันเส้นเลือด หรือ D. นวดบริเวณนั้นอย่างแรง เอาไงดีเอ่ย รออะไรอยู่ อย่าช้า เดี๋ยวเรื่องใหญ่ ข้อ 4. ติดต่อแพทย์ทันที เพราะอาจเป็นสัญญาณของการอุดตันเส้นเลือด สัญญาณเตือนที่สำคัญคือ อาการปวดรุนแรง ผิวเปลี่ยนสีซีด หรือเป็นรอยคล้ำที่ไม่หาย เป็นสัญญาณเตือนหลักของการอุดตันของเส้นเลือด ต้องรีบพบแพทย์ผู้ฉีดเพื่อฉีดสลายสาร อย่านิ่งนอนใจนะ ข้อนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาที่รักษาเลยค่ะ จะได้ช่วยในการตัดสินใจ ข้อที่ 8 การฉีดฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์ในสถานที่ไม่ได้รับอนุญาต มีความเสี่ยงหลักด้านใด A. ผลลัพธ์ไม่สวย B. ราคาแพงเกินจริง C. เห็นผลช้าเกิน หรือว่า D. เสี่ยงใช้สารปลอม สารห้ามใช้ และเครื่องมือไม่สะอาด ข้อไหนเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ คงตอบถูกเกือบทุกคน ที่ต้องระวังคือ D. เสี่ยงใช้สารปลอม สารห้ามใช้ และเครื่องมือไม่สะอาด ข้อควรระวังคือ ความปลอดภัยทางยาและสุขอนามัย เนื่องจากสถานที่ไม่ได้รับอนุญาต มักใช้สารที่ไม่ผ่านอย.และไม่มีมาตรฐานความสะอาด ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ และภาวะแทรกซ้อนรุนแรงจากสารปลอม ไปต่อกันเลยนะครับ อย่าเพิ่งเหนื่อย ข้อนี้ก็สำคัญสำหรับการปฏิบัติหลังการรักษา ข้อที่ 9 ถามว่า การนวดบริเวณที่ฉีดโบท็อกซ์ทันทีหลังการฉีดมีผลเสียอย่างไร A. ทำให้ยาทำงานไม่เต็มที่ B. ทำให้สารพิษแพร่กระจายไปยังกล้ามเนื้อข้างเคียงที่ไม่ต้องการ C. ทำให้เกิดรอยช้ำ หรือว่า D. ทำให้ปวดมากขึ้น คำตอบที่ถูกคือ B นะครับ ทำให้สารพิษแพร่กระจายไปยังกล้ามเนื้อข้างเคียงที่ไม่ต้องการ หลังฉีดข้อห้ามที่สำคัญคือควรหลีกเลี่ยงการสัมผัส นวด หรือทำให้บริเวณที่ฉีดถูกกดทับ เพื่อป้องกันไม่ให้ยากระจายไปยังกล้ามเนื้ออื่นๆ เช่นกล้ามเนื้อรอบตา เพราะอาจเกิดตาตกได้ เตือนแล้วนะ เก่งมากครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วทุกคน ข้อนี้น่าจะสำคัญที่สุด ข้อที่ 10 เหตุผลที่การฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ควรทำโดยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านกายวิภาคศาสตร์ คืออะไร A. แพทย์จะฉีดได้นุ่มนวลกว่า B. แพทย์สามารถให้ยาชาได้ C. แพทย์ทราบตำแหน่งของเส้นเลือดและเส้นประสาทที่สำคัญเพื่อป้องกันอันตราย หรือ D. แพทย์มีความน่าเชื่อถือกว่าคนทั่วไป ถูกต้องเลยครับ ข้อ C แพทย์ทราบตำแหน่งของเส้นเลือดและเส้นประสาทที่สำคัญ เพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดขึ้น การฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ควรทำโดยแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านกายวิภาคศาสตร์ เพราะการฉีดสารในบริเวณใบหน้า ต้องอาศัยความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับตำแหน่งของหลอดเลือดและเส้นประสาท เพื่อหลีกเลี่ยงการฉีดเข้าเส้นเลือดโดยตรง และป้องกันผลข้างเคียงจากการรักษา หวังว่าทุกคนคงได้ความรู้ที่จำเป็นก่อนการฉีดโบท็อกซ์และฟิลเลอร์ที่ทั้งสนุกและมีสาระ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดวิดีโอล่าสุด 10 คำถามความไม่รู้รอบตัวทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้ จากหมอบ้านเกมควิซ